ผมไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวบ่อยก็ไม่ได้เป็นวัยรุ่นวัยเดินทางแล้วนะฮะแล้วผมกับพี่บวงเนี่ยออกเดินทางกันครั้งล่าสุดก็คือเรื่องที่เราเคยเล่าให้ผู้ชมฟังไปบ่อยๆไปทำงาน Work and Travel ที่อเมริกาตอนผมกับพี่บวงอยู่ปี2ตอนนั้นก็คืออายุประมาณ20 ปี19-20ก็คือจู๋เนี่ย10 กว่าปีที่แล้วเปิดกางเกงในออกมามีเสียงตอนนั้นน่ะ16 ปีที่แล้วที่ผมเดินทางไปกับพี่บวงไปอเมริกาเป็นการเดินทางออกนอกประเทศของพี่บวงครั้งแรกผ่านมา16นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งเราได้ไปเที่ยวกันอีกแล้วพี่บวงไอ้เชี่ยมันเป็นโอกาสเป็นความทรงจำเป็นช่วงเวลาที่ดีนะกูค่อนข้างแฮปปีมากเลยนะถามจากฝั่งกูแต่พี่บวงเป็นไงบ้างไปมาเก๊าเฮ้ยชอบนะคือเอาจริงผมอะเป็นคนที่ไม่ได้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนบ่อยๆเท่าไรเพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจคืออยู่บ้านผมมีความสุขแล้วผมเล่นเกมคุยกับเพื่อนก็ผ่านออนไลน์นู่นนี่นั่นผมมองว่าการไปเที่ยวบางทีอะถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้รู้สึกดีเท่ากับการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอะมันก็รู้สึกว่าไปทำไมเราเหนื่อยเราเสียเวลาเสียตังค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นทริปแบบเนี้ยเฮ้ยผมชอบเราไปทำอะไรที่อยู่บ้านเราทำไม่ได้แล้วเราก็เอนจอยแล้วเราไปทำกับเพื่อนๆก็จะเป็นความทรงจำดีๆสิ่งที่ประทับใจในทริปมาเก๊า2026คืออะไรครับพี่บวงต้องพูดถึงเรื่องที่ไม่เคยไปทำแล้วก็ได้ไปทำในทริปนี้ก่อนมันก็คือการไปโดด Bungee Jump ใช่ไหมครับโอ้แล้วก็เข้าคาสิโนเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนได้ไปเจอผู้คนเห็นแบบว่าสภาพบ้านเมืองที่อื่นเขาเป็นยังไงกันแบบว่าอยู่กันยังไงความสะอาดมารยาทเป็นยังไงหรือว่าวัฒนธรรมเรื่องของอาหารอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีมันก็เหมือนเราได้เปิดหูเปิดตา ให้เปรียบเทียบพี่บวงสำหรับ3วันสิงคโปร์กับ3วันมาเก๊าเมืองไหนน่าใช้ชีวิตอยู่มากกว่ากันสำหรับพี่บวงเอาจากประสบการณ์แค่3วันผมก็ต้องบอกว่ามาเก๊าน่าอยู่กว่านะผมเพราะรู้สึกว่าสิงคโปร์1คือค่าใช้จ่ายเยอะกว่าค่าครองชีพเยอะกว่าแต่ว่าสิงคโปร์จะได้เรื่องของความสะอาดบ้านเมืองเขาสะอาดกว่ามากคือมาเก๊าไม่ใช่ไม่สะอาดนะแต่สิงคโปร์นี่คืออีกระดับเลยแต่ผมรู้สึกว่ามาเก๊ามันดูมีความแบบคนมันพลุกพล่านมันรู้สึกว่าอยู่แล้วเราจะรู้สึกว่าเมืองมันดูอบอุ่นอะในขณะที่สิงคโปร์อันนี้อาจจะเป็น bias ที่ผมได้ยินมาจากเพื่อนๆที่เคยไปทำงานที่สิงคโปร์เขาจะบอกว่าสิงคโปร์เป็นเมืองที่คนเครียดเน้นทำงานแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีชีวิตชีวาคนไม่ค่อยเอนจอยไม่ค่อยใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้อืมก็เลยจะเป็น bias ที่ผมรู้สึกว่าสิงคโปร์ไปอยู่แล้วอาจจะอึดอัดแต่ผมไปแค่3วันผมก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจริงไม่จริงก็คือเป็นสิ่งที่เราได้รับฟังจากเพื่อนๆมาแล้วอืมอาหารเป็นยังไงฮะเอาจริงๆที่ลองอะผมก็กินได้ทั้ง2ที่นะทั้งมาเก๊าทั้งสิงคโปร์มันก็มีอาหารที่เรากินแล้วเรารู้สึกโอเคแต่สุดท้ายคือถ้าจะถามอยู่เรื่องอาหารเมืองไทยอะชนะใช่อันนั้นอยู่แล้วคืออยากให้พี่บวงเปรียบเทียบมาเก๊ากับสิงคโปร์ไงเพราะว่าเป็นเผ่าจีนเหมือนกันแต่ว่าจีนคนละแบบที่ไหนกินยากกินง่ายเหมือนกันผมจะชอบที่มาเก๊ามากกว่ามาเก๊าอร่อยกว่านะที่สิงโอ้คโปร์ก็มีของที่อร่อยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามาเก๊าน่าจะหลากหลายกว่าด้วยแต่ผมอืมบอกเลยว่าไต้หวันนี่เด็ดสุดอยากให้มา ก็ต้องได้ไปลองต้องได้มาลองนะแต่ว่าเราก็กินกันไม่ค่อยเหมือนกันนะพี่บวงบางทีมันก็คนละปากอะมันก็พูดยากอืสำหรับผมมเนี่ยประทับใจมากไม่คิดว่าถ้ามาทำงานจะมีโอกาสมาหมาเก๊าเพราะว่าอืมเราไม่ได้เป็นคนอยากมาเที่ยวคาสิโนแต่พอมาได้มีโอกาสมาแล้วสิ่งที่อยากจะยืนยันนอนยันก็คือมีอะไรน่าสนใจมากแล้วอยากแนะนำให้คนที่ไม่ได้เป็นคนเข้าคาสิโนอะมาเที่ยวด้วยซ้ำผมว่าทริปมันอืมเดินทางง่ายๆแต่ว่ามีอะไรตะการตามากกว่าที่คิด แล้วมาเก๊าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีให้เห็นได้ว่าบ้านเมืองเก่าที่ไม่มีพื้นที่บ้านเมืองที่มีแผนผังเมืองแบบแออัดถนนเล็กก็สามารถมีการดีไซน์ถนนที่สะอาดเป็นระเบียบได้ข้ออ้างที่ว่าแบบว่าผังเมืองไทยมันเละมันเป็นตรอกซอกซอยบ้านเก่าอยู่เยอะมันปรับแก้ไม่ได้เนี่ยแล้วเราจะมีแบบว่าคุณภาพชีวิตเส้นทางการสัญจรของผู้คนเนี่ยมันจะแบบว่าเนี๊ยบอะไรเงี้ย ไปมาเก๊าผมว่ายืนยันได้เลยว่าทางอะต่อให้ตึกมึงจะเก่าขนาดไหนมันหาวิธีการที่จะเจาะตัดได้ถ้าเกิดว่ามึงมีคนทำงานแล้วมึงมีงบพอบ้านเมืองค่อนข้างสะอาดมากสำหรับผมแบบดูเนี๊ยบดูอะไรเงี้ยพี่บวกจำได้ไหมบรรยากาศประมาณไหนเท่าที่สังเกตเลยคือมันไม่มีสายไฟแล้วอืม ของเขานี่คือเขาเอาสายไฟลงใต้ดินหมดแล้ว อืมมันก็เลยดูว่ามันคลีนสะอาดสะอ้านซึ่งของไทยเนี่ยผมก็อยู่แค่ในกรุงเทพอะเนาะถนนบางเส้นก็เริ่มเอาลงแล้วแต่บางเส้นก็ยังแบบมีสายไฟรกรุงรังอะไรเงี้ยจริงๆถ้าทำได้ทั้งหมดอะมันก็จะดูสะอาดสะอ้านเมืองมันดูน่าอยู่กว่ามากถามพี่บวกความรู้สึกของการได้มาเที่ยวกับเพื่อนเก่า16ปีบรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะไหมสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าพี่บวกอะแม่งไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเหี้ยนี่แม่งเป็นคนเดิม100%การใช้ชีวิตอยู่ในห้องเดียวกันเราเดินเข้าไปเนี่ยออโตเมติกพี่บวกมันโดดไปมุมของพี่บวกเองแล้วผมก็ไปเตียงของผมเองแล้วยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วพี่บวกเนี่ยล้มตัวลงไปนอนเนี่ยพี่บวกก็นอนสภาพแบบว่ามาแบบไหนนอนแบบนั้นมือก็คือล้วงกระเป๋าไว้ด้วยไม่มีผ้าห่มไม่ใช่ผ้าห่มไงเอามือล้วงกระเป๋าแบบหนาวอะแล้วก็หลับทั้งที่แบบมือล้วงกระเป๋าไปเลย ผมรู้สึกว่าบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยมันก็มาแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีใช้ได้พี่บวกซึ่งเหมือนเดิมสุดท้ายคนเราแม่งก็ไม่เปลี่ยนนะ
เราไม่เปลี่ยนนะผ่านไป10 กว่าปีพี่บิ๊กก็อยู่แบบชิลๆเหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนตอนอยู่หอด้วยกัน เดี๋ยวก่อนเราต้องบอกคนทางบ้านก่อนว่าที่เราได้ไปมาเก๊าครั้งนี้เนี่ยเป็นงานโปรโมทเกม Assassin's Creed ใช่ Black Assassin's Flag Creed Black Flag Resync ครับจากทาง Ubisoft ใช่คือตอนแรก Ubisoft เขาชวนไนท์ไปไนท์ก็บอกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากไปคนเดียวมันเหงาอะไรอย่างงี้ไนท์ก็เลยบอกว่าให้ไอ้หมื่นไปด้วยได้ไหมแต่ว่าพี่หมื่นอยู่นอร์เวย์คือตั๋วจากนอร์เวย์มาเก๊าแล้วมาเก๊ากับนอร์เวย์มันแพงมาก Ubisoft เขาเลยบอกว่ามันแพงเกินไปไนท์เขาเลยบอกงั้นเป็นไนท์เป็นกิฟแล้วก็เป็นพี่บ่วง3คนได้ไหมแต่ปรากฏว่ากิฟเขาติดไปเกาหลีพอดีไนท์เขาเลยนึกว่าเอ้ยพี่บิ๊กอยู่เมืองไทยเขาเลยบอกงั้นเป็นบิ๊กบ่วงแล้วก็เป็นไนท์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ไปด้วยกัน3 คนเป็นเกียรติอย่างมากแม้จะไม่ได้เล่นเกมแต่ว่าเป็นเกียรติมากขอบคุณมากทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทางผู้จัดผู้ดูแลนะดูแลเราดีมากเลยชานนท์แล้วก็พีกับอ้อยก็พาเราไปทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศของการโดดบันจี้จัมป์คือต้องบอกกันว่าผมเนี่ยไม่ทราบผมรู้แค่ว่าลุงจีจะโดดผมรู้ว่าพี่บ่วงจะโดดแล้วผมก็รู้ว่ากูไม่โดดหัวเด็ดตีนขาดยังไงจริงๆเขาให้มึงโดดแล้วพี่บิ๊กใช่ไงแต่กูก็บอกแล้วไงว่ากูอยู่บนประเทศเสรีกูมีอิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตกูมันจะจับกูโยนลงไปเหรอมันก็ไม่ใช่เพราะไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่ากูจะไม่โดดมันก็ต้องให้กูยืนอยู่ปะวะมันบังคับกูไม่ได้ไอ้เชี่ยกูอยากไปเที่ยวกูอยากไปเดินดูเดินกินข้าวกับเพื่อนกูแต่กูไม่อยากแบบต้องโดดไม่ได้เลยแต่ว่ามันครั้งหนึ่งในชีวิตนะเว้ยพี่บิ๊กใช่แต่ว่าไม่รู้สึกเสียดายเหรอไม่รู้สึกเสียดายเพราะมันเป็นสิ่งที่มันทำให้กูเครียดมันไม่ได้ทำให้กูอยากพี่บอกอันนี้กูไม่รู้ว่ามันจะฟังดูแปลกหรือเปล่านะประสบการณ์โดดล่มจากเครื่องบินแล้วมี professional แปะอยู่หลังมึงประสบการณ์นั้นกูโอเคกูทำได้แล้วกูอยากทำเนี่ยถ้ามีโอกาสกูทำใช่หรอแต่พอมันเป็นบันจี้จัมป์เพราะว่าในมุมกูนะคือมันไม่มีคนคอยดูการที่มึงมี professional ติดตัวมึงอยู่มันทำให้มึงรู้สึกเซฟไปเยอะมากมึงแทบจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมึงรู้สึกว่าตัวมึงติดแน่นอยู่กับอีกคนนึงยังไงชีวิตมึงก็ปลอดภัยมันต่างกับตอนที่แบบว่ามึงยืนอยู่บนขอบหน้าผาแล้วมันรู้สึกโหวงแล้วมันแบบว่าความกังวลมันแบบ108พี่วงแล้วมึงคิดดูว่ากูก็ไม่ได้เป็นคนกลัวความสูงแบบหนักเรียกว่าเป็นระดับมาตรฐานแล้วกันก็คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครกล้าโดดที่แล้วกูไม่รู้มาก่อนว่าเราจะไปโดดที่ไหนกูรู้แค่ว่าโดดบันจี้จัมป์พอเราเดินทางไปถึงปุ๊บแล้วเรานั่งรถประจำทางกำลังจะเข้าไปที่โรงแรมมันก็จะผ่านไอ้ทาวเวอร์ที่เราจะกระโดดเนี่ยมันก็คือมาเก๊าทาวเวอร์กูไม่รู้ว่ามันคือมาเก๊าทาวเวอร์นะที่เราจะมาโดดแต่กูจำได้เพราะว่ากูเคยดูรายการ Running Man ของเกาหลีแล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ซองจีฮยอกับคิมจงกุ๊กเล่นกิจกรรมกันเนี่ยแล้วมันมาโดดที่มาเก๊าทาวเวอร์กูคุ้นๆว่าเราเคยเห็นสิ่งปลูกสร้างอันนี้แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจพอขึ้นมาไอ้เหี้ยวันที่2วันที่เขาเรียกมาเช็คอินแล้วลุงจีก็แต่งชุดมาเดี๋ยวผมเอารูปมาเปิดให้ดูหน่อยไล่ไปอันนี้เล่าให้ฟังก่อนขึ้นไปข้างบนปุ๊บผมเดินไปผมเห็นไอ้รูปถ่ายซองจีโยกับคิมจองกุ๊กถ่ายว่าเราเคยมาโดดไอ้เชี่ยบันจี้จัมป์ที่นี่กูดีใจเฮียกูถ่ายรูปเก็บเอาไว้อันนึงแต่ข้างๆมันมีไอ้เชี่ยป้ายกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดแล้วบอกว่าอันนี้คือสถานที่โดดบันจี้จัมป์ที่สูงที่สุดในโลกใช่233 เมตรคนที่ไม่กล้าแม้แต่จะกระโดดบันจี้จัมป์อันที่เล็กและง่อยที่สุดพี่วงแล้วมึงพามาบันจี้จัมป์ที่สูงที่สุดในโลกไอ้สัตว์ไอ้มากใครมันจะไปโดดไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่าไม่แต่พี่บิ๊กรู้เปล่าว่าพอผมกลับมาผมมานั่งเสิร์ชดูเล่นๆนะว่าไอ้ที่เราไปโดดกันตรงนั้นเคยมีคนเสียชีวิตไหมมีไหมมี 1 คนแล้วรู้ไหมว่าตรงนั้นโดดไปแล้วกี่คนนั้น4 ล้านกว่าคนหอนั้นโดดไป4 ล้านกว่าคนแล้วโหวะไอ้ที่มันมีคนมันใจแล้วคนที่เสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตจากความผิดพลาดของการโดดบันจี้จัมป์แต่ว่าเหมือนเขาโดดลงมาแล้วเขาหัวใจวายคือเขาเป็นคนอายุเยอะแล้วหัวใจไม่ค่อยดีอยู่แล้วอยากมาแบบใช้ชีวิตเต็มที่อะไรเงี้ยกูก็เสิร์ชเรื่องราวลงมาแล้วแบบปลอดภัยหมดแล้วแต่หัวใจวายแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียที่โรงพยาบาลไม่ได้เสียจากเซฟตี้หรืออุบัติเหตุอะไรพอเสียปุ๊บเขาก็เลยแบบมีการสืบสวนสอบสวนว่ามันเกิดจากอะไรก็คือสรุปไม่ได้เกิดจากเซฟตี้แรงสิ้นปลอดภัยอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจริงๆมันก็ไม่เคยมีใครเสียชีวิตจากความผิดพลาดของการโดดเรียกว่าตรงนั้นมันปลอดภัยมากแล้วก็เรียกว่าน่ากลัวมากไอ้หมากไอ้เหี้ยกูบอกเลยเชื่อคนนี้มันกลัวความสูงครับพี่บวงมันไม่ไหวก็กลัวเอาจริงตอนที่เขาพากูออกไปกูอยู่กับขอบแล้วก็ให้ดูไนท์ว่าไนท์กำลังจะลงตอนนั้นกูแบบกูมาทำอะไรที่นี่วะกูเข้าไปได้ไหมเนี่ยกูก็กลัวแต่ว่าพอมันลงไปแล้วมันกลัวแค่ตอนยืนอยู่ข้างบนแหละกูเคยมีความรู้สึกใกล้ๆประมาณนี้แล้วพี่บวงแล้วกูก็รู้ว่าไอความรู้สึกหลังจากที่มึงเอาชนะความกลัวนั้นได้ไอความสนุกหลังจากที่มึงได้เสียวที่มึงได้แบบตะโกนลั่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนแบบปฏิยินดีเหมือนแบบเหมือนฟินิชเหมือนมึงเสร็จมันก็แบบแต่ว่ากูไม่ชอบไอตอน before มากคือความรู้สึกของกูมันไม่ใช่ของการโดดบันจี้แต่มันเป็นเครื่องเล่นอันตรายที่
มันเคยมีคนเสียชีวิตแล้วมันก็โดนยกเลิกไปแล้วมันเคยมาที่เมืองไทยที่เขาใหญ่เมื่อประมาณแบบหลายปีตอนนั้นกูเด็กๆกูไปเที่ยวอะแล้วมันจะเป็นเหมือนลูกตุ้มอะพี่บงลูกตุ้มนาฬิกาเขาจะให้มึงนั่งในลูกตุ้มอยู่ประมาณ 3-4 คนและไอ้เหี้ยสายรัดอะไม่มีความแน่นเลยหมายความว่าถ้ากูไม่จับแล้วเอาเท้าคันไว้กูอาจจะล่วงลงมาก็ได้กูอาจจะตายได้ไอ้เหี้ยมันจะเอาเข็มขัดรัดไว้ลูกตุ้มแล้วมันจะดึงลูกตุ้มเข้าไปเองๆแล้วขึ้นไปสูงมากเลยไอ้เหี้ยสูงแบบโคตรสูงอะเชือกก็คือรัดมึงไม่แน่นแล้วก็ให้มึงอะกระตุกเชือกข้างบนแล้วไอ้เหี้ยลูกตุ้มมันก็จะวูมมาอย่างเงี้ยคืออันนั้นน่ะเป็นความรู้สึกใกล้เคียงของกูมากแล้วมันทรมานกูมากจนกูรู้สึกว่าแบบมันไม่คุ้มแล้วอะกูไม่อยากจะได้ความรู้สึกของการโดดบันจี้จัมป์อะพี่บวงไอ้เชี่ยมันแล้วพี่บวงรู้สึกว่ามันคุ้มไหมหลุดลงมาแล้วพี่บวงดิ่งลงมาเป็นเหมือนซูเปอร์แมนแล้วมันยังไงคุ้มนะเอาจริงพอมันผ่านครั้งแรกไปแล้วมันอยากโดดอีกเรารู้ว่าจุดไหนมันเป็นจุดที่น่ากลัวแต่จุดที่น่ากลัวคือถ้าสมมติว่าเราโดดรอบ2เราก็จะเข้าใจว่าโอเคตรงนี้มันมีเซฟตี้นะคือเรากลัวไปเองใจเรากลัวไปเองว่าถ้าเราหล่นลงไปเราตายแต่จริงๆมันไม่หล่นหรอกเพราะเซฟตี้มันดีอย่าโดดอีกทีนึงเลยเหรอใช่เชี่ยมึงซาดิสอะพี่บวงเชี่ยคือกูรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยแม่งถ้าสมมุติแบบได้โดดท่าเท่ๆแม่งน่าจะแบบว่าสวยดีอะท่าที่พี่บวงคิดไว้คือท่าอะไรวิ่งแล้วก็กระโดดอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นน่ะไม่มีเหรอไม่มีคิดท่าไว้เหรอมันก็ไม่ได้มีท่าอะไรเยอะแยะหรอกส่วนใหญ่มันก็มีแบบวิ่งกระโดดทีโพสที่มันมีให้แนะนำไอ้ตรงนั้นน่ะมี Cannonball อะมันมีท่าหนึ่งชื่อว่าท่าเปิดตุ่มอะผมอยากให้พี่บวงใช้ท่านี้เท่นะ อะไรคือท่าเปิดตุ่มพี่บวงวิ่งชาร์จพอไปถึงขอบบันไดปุ๊บพี่บวงพุ่งตัวออกเป็นตรงพุ่งเหลาอ่ะแต่ว่าบิดตัวด้วยให้พี่บวงว่าแนวนอนไปแต่ว่าหงายแล้วพอช่วงหงายปุ๊บอะพี่บวงรูดซิปโชว์กระเจียวออกมากระเจียววิ่งอันนี้เขาเรียกว่าท่าเปิดตุ่มไปลองฝึกได้นะพี่บวงรู้ไหมว่าแบบว่ารูดซิปไม่ทันในเหตุการณ์มันน่าจะเกิดขึ้นเร็วมากมันต้องซ้อมก่อนนะท่าแบบเนี้ยมึงคิดว่ามึงจะแบบไปโดดทำเลยไม่ได้เชี่ยต้องมีการซ้อมแต่ว่าโดดครั้งหนึ่งอะพี่บวงรู้ไหมค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่พี่บวงคิดว่ามันพี่บอกว่ามันคุ้มกับความรู้สึกไหมถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ให้เขาโดดฟรีอ่ะก็ครั้งเดียวกูว่าถ้าสมมุติว่าจะมาลองก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตคงไม่แบบว่าโดนหลายๆรอบเราไปดูภาพปลากรอบหน่อยนะอันนี้ภาพแต่งภาพหน้าปกทริปมาเก๊าในความทรงจำเป็นไงพี่บวงง่วงอันตรายไหม มาเฟียฮ่องกงเชี่ยอากาศร้อนมากผมบอกเลยว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในทริปนี้ที่อยากจะบันทึกเอาไว้คือมาหลังจากที่ไต้หวันกับจีนโดนพายุฝนก็ตกหนักน้ำก็เป็นสีเหลืองคือบรรยากาศมันไม่ดีเลยอะที่เรามาทำงานก็โชคดีมันเป็นทริปทำงานนะเป็นให้บ่วงมึงอันตรายไหมกูว่าอันตรายนะถ้าล้มลงไปเนี่ยไอ้ไม้จิ้มฟันแม่งแทงเหงือกได้ไปกับลุงจีนะฮะพาไปสวยสรุปลุงจีเอาหมวกนี้มาลืมไว้ที่ห้องเราในวันแรกแล้วผมเอาหมวกไปให้ลุงจีแล้วลุงจีลืมหมวกสุดที่รักของเขาในแท็กซี่ฮะ 3,000 บาทหายไปแล้วปิ้วอันนี้ภาพจากกล้องมือถือผมถ่ายจากห้องเราไม่มีแดดอบอ้าวไม่มีลมไม่มีคำว่าเย็นเหงื่อแตกตลอดเวลาที่ออกนอกโรงแรมผมบอกเลยแต่ว่าบ้านเมืองก็สวยสดงดงามแล้วก็เจริญมากเจริญแบบผมตกใจอันนี้คือโรงแรมโซฟิเทลใช่ที่เราไปพักที่ล็อบบี้ด้านล่างมีบาร์ที่ชื่อว่า MJ Michael Jackson ฮิฮิก็คือ MJ เคยมาพักที่นี่แล้วก็ทำบาร์ไว้วันนี้ให้ดูบรรยากาศถนนบ้านเมืองคือถนนเขาดูโล่งดูสะอาดนะเป็นระเบียบดีมากเลยแล้วก็คือแน่นอนว่าพื้นที่มันยังไม่มีมันไม่สามารถทุบทำลายพวกคอนโดเก่าๆอย่างนี้ไปได้มากมันอยู่กันแบบแออัดมากแต่ว่าตรงไหนที่เป็นส่วนของสาธารณะเขาทำแบบทำดีมันทำได้ไอ้เชี่ยคนไทยแม่งข้ออ้างนี่อันนี้ที่เราไปเดินในตลาดพี่บวงอันนี้อยู่วันแรกที่เราไปถึงเนี่ยก็ลงมาเดินกินข้าวเย็นเขาพาไปกินอาหารโปรตุเกสไปช่วงเวลาที่มีอีเวนต์ของน้องๆหนุ่มหน้าหวานเป็นไอดอลชายแบบหน้าหวานเจี๊ยบเลยแบบโอ้โหแบบจูทำมาจากน้ำผึ้งไอ้เชี่ยดูจากหน้าแล้วพี่บวงก็แบบเลียปากแผลบๆสาวๆเต็มแต่งชุดโลลิอันนี้หน้าร้านโปรตุเกสเราข้างซ้ายเป็นที่ขายเจลาโต้มีขายเจลาโต้แบบว่าเอ็กซ์ตร้าสมูทอันนี้วันที่2ตื่นมาตอนเช้าลุงจีได้รับภารกิจที่จะต้องแต่งตัวเป็น Assassin's Creed นะฮะมันชื่ออะไรนะเอ็ดเวิร์ดจำได้ว่าชื่อแรกชื่อเอ็ดเวิร์ดจีหีระเบิดนะฮะชุดเนี่ยไปสั่งตัดมาประมาณ 40,000 ถ้าผมได้ยินไม่ผิดนะใช่เหรอใช่แล้วก็มีไอจีคนเดียวที่ใส่ทั้งงานเนี่ยมากันหลากหลายประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยมาเลแต่ว่ามีแค่จีใส่คนเดียวนะไอเชี่ยกูงงเลยคือตอนแรกนึกว่าเขาจะแบบว่าให้แต่ละประเทศใส่เป็นตัวเอกแต่ละภาคอะไรเงี้ยเพราะว่า Assassin's Creed มันมีหลายภาคใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเขาให้ไนท์ใส่เป็นตัวเอกของภาคนี้ที่เขาจะโปรโมทเลยครับภาค Black Flag เนี่ยมันเป็นภาคที่เหมือนเป็นแนวโจรสลัดหน่อยนะแล้วคุณนึกดูว่าผมใส่เสื้อยืดบางๆตัวเดียวร้อนเหงื่อหยดลุงจีนี่คือแบบว่าสมควรป่วยไอ้เชี่ยอยู่ในชุดนี้นานมากแล้วยังต้องกระโดดอีกพี่บวงมันหนักนะไปชุดแล้วก็อยู่นานมากเพราะว่าเราต้องรอฝนหยุดใช่ไหมเราโดดไม่ได้อันนี้คือ Event Schedule อันนี้คือตอนที่เขาประกาศขานชื่อว่า
คนที่โดดคนที่1นะครับ G Spot เต้นนะครับคนที่2นะครับบิ๊กบวงสตูดิโอนะครับแล้วก็มาถึงชื่อผมก็เลยบอกว่าพี่ชายผมมาเชียร์เพื่อนเฉยสุดท้ายมีออปชั่นอื่นให้เดินรอบทาวเวอร์ก็มีสำหรับใครที่อาจจะแบบพาแฟนไปหรือไปกับเพื่อนไม่ได้สนใจอยากจะโดดเนี่ยมันมีออปชั่นเกมอื่นให้นะมันมีทั้งหมด4อย่างบันจี้จัมป์มันมีสกายจัมป์คืออะไรรู้ไหม ไม่รู้เหมือนกันสกายจัมป์โง่เหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาเหมือนบอกว่ามันมีสลิงล่องจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งมึงหรือเปล่าไม่รู้วะอันนี้แต่ผมไม่เห็นใครมันจะไม่เหมือนบันจี้จัมป์มันคล้ายๆโดดหอแล้วก็สกายวอล์กก็คือเดินรอบไอหอตรงนี้แล้วก็ทำท่าแปลกๆเสียวมากแต่อันที่เสียวสุดน่าจะเป็นอันที่4คือข้างบนมันมีเหมือนสัญญาณเสาสัญญาณให้มึงขึ้นไปปีนต่อได้อีกปีนแบบเหมือนปีนในหนังเลยอ่ะปีนด้วยมือเหมือนปีนเขาอ่ะเอาจริงๆนะคือพี่บิ๊กแค่ไปเดินรอบหอใช่ไหมของผมอ่ะโดดบันจี้จัมป์ด้วยแล้วก็เดินรอบหอด้วยสำหรับผมอ่ะเดินรอบหอแม่งน่ากลัวกว่าโดดบันจี้จัมป์อีกแต่ว่ามันไม่ต้องโดดไงพี่บุ๋ยเชื่อมันแค่เดินไงไอ้ที่ยากมันคือโดดผมอ่ะผ่านประสบการณ์มาทั้ง2อย่างแล้วไงไอตอนบันจี้จัมป์อ่ะที่มันน่ากลัวจริงๆคือตอนที่มึงยืนอยู่ข้างบนเว้ยแต่ว่าพอมึงโดดแล้วอ่ะมันไม่น่ากลัวเลยเว้ยซึ่งไอตอนยืนอยู่ข้างบนอ่ะแม่งยืนอยู่ประมาณ5 นาทีเขาเตรียมตัวนู่นนี่นั่นเขาก็ให้เราโดดแล้วใช่ปะแต่ว่าไอเดินรอบหออ่ะแม่งเสียวอยู่ตลอดเวลาคือกูเก่งอยู่ตลอดเวลาแล้วแม่งเดินแบบ20 นาทีกูแบบไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะได้เข้าไปสักทีวะคือทั้งที่แบบว่ามันก็มีสลิงผูกอยู่นะแต่ว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่เราจะไปโดดเลยเพราะตอนที่เราจะไปโดดมันมีแผงกั้นนู่นนี่นั่นด้วยอันนี้แม่งแบบเป็นแค่ทางเดินแบบว่าประมาณเมตรหนึ่งอะแล้วด้านซ้ายด้านขวาไม่มีราวจับไม่มีราวกั้นคือต่อให้มันมีสลิงผูกอยู่แต่ถ้ามึงเดินแล้วมึงแบบสะดุดมึงล้มมึงล้มก็คือเนี่ยมึงหล่นไปครึ่งตัวไอ้เหี้ยคือชีวิตมึงอยู่กับสลิงแล้วอะมันไม่มีอะไรมาป้องกันเป็นชั้นที่2แล้วอะพูดแล้วขนลุกเลยพี่บุ๋ยกูแบบว่ากูแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลยแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้ยากมากเกินไปสำหรับกูแต่ว่ามันเครียดไอ้เชี่ยมันแบบว่ามันเหนื่อยอะมันกลับเข้ามามันรู้สึกว่ามันหมดแรงอะใช่กูถึงได้บอกว่าจริงๆอะไอ้ที่โดดบันจี้จัมป์อะไม่น่ากลัวเลยไม่เท่ากับไอ้ Skywalk เลยแล้วกูไม่รู้ว่าพี่บิ๊กได้ยินเปล่าที่เขาคุยกับคนนำทางอะว่าแบบเฮ้ยวันนี้ลมแรงนะแล้วไอ้คนที่นำเราอะเขาบอกจริงๆไม่แรงถ้าลมแรงก็คือแบบมึงต้องแบบว่าเดินโน้มตัวไปข้างหน้าซึ่งถ้าสมมุติมันแรงขนาดนั้นคือแสดงว่าถ้ามึงไม่ยืนจับไอ้เหี้ยเชือกอะคือลมมันพัดมึงปลิวออกไปได้เหรอเขาบอกว่าใช่พี่บิ๊กได้ยินเปล่าไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินแต่ว่าไอ้เชี่ยลมมันแรงขนาดมันพัดปลิวออกได้เหรอวะเขาบอกใช่แล้วก็คือแม่งไม่มีที่จับแต่คนมันก็ออกไปเดินกันทั้งที่แบบว่าไปเดินฝ่าฝนกันแบบมันๆอะไรเงี้ยนะชี่ไม่โคตรเถื่อนเลยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะอันนี้คนฟังแบบน้ำจิ้มไปก่อนอันนี้ผมเอาลิสต์ราคามาให้เผื่อคนที่แบบว่าฟังแล้วสนใจเนี่ยจุดที่โดดบันจี้จัมป์ใกล้กับพวกเรามากคนไทยเนี่ยเดินทางไปแบบง่ายๆนะพี่บวงไม่ต้องแบบว่าโหไปเมืองยุโรปไปอะไรเงี้ยมาเก๊า2 ชั่วโมงครับนั่งรถประมาณอีก15 นาทีทาวเวอร์ที่สวยเซฟตี้ดีที่สุดผมเอามาเผื่อนะนี่ผมเอาราคามาให้ด้วยบันจี้จัมป์สแตนดาร์ดแพ็กเกจนะทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยคุณจะต้องคูณ4เข้าไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นราคาของ Standard Package ขั้นต่ำสุดก็ 12,000 นั่นแหละ12,000ก็คือมีวิดีโอกับมีรูปให้ด้วย Full Package ก็เพิ่มไปอีก800ส่วน Sky Jump เนี่ยถูกกว่านะ2,200 Skywalk ที่ผมไปเนี่ยแค่800นะฮะหรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,200 บาทถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเนี่ยลดเหลือ550 Tower Climb นะฮะปีนเสา 2,700เพราะฉะนั้นที่แพงที่สุดคือบันจี้พี่บวงอันนี้คือราคาของบันจี้อันนี้เป็นซีนตอนที่เราเดินขึ้นไปถึงกันแรกๆเลยพี่บวงก็คือเป็นสภาพว่าถ้าไม่ทำงานก็คือจะเป็นสภาพนอนแล้วก็ตื่นมาทำงานตื่นมาปุ๊บก็ทำงานเลยถ้ายังไม่ทำงานอยู่ก็คือพี่บวงก็จะนอนอยู่เพราะนั้นผัวก็จะเป็นทรงแบบเหมือนนอนตลอดเวลาพักผ่อนคุ้มนะพี่บวงนอนทั้งทริปเลยได้นอนเยอะสบายนี่ครับสดชื่นนะตื่นมาพร้อมโดดบันจี้ข้างนอกนี่ก็คือพายุฝนนะฮะอันนี้ลุงจีอันนี้ผมถ่ายรูปคู่กับซองจีฮยกับคิมจองกุ๊กมาเชี่ยแฟนๆ Running Man ผมมาเช็คอินแล้วนะ เอารูปพี่บวงกันดีกว่าคลิปพี่บวงโดดบันจี้จัมป์สวัสดีครับลาเกเริ่มเสียวแล้วครับพี่บวงเริ่มเสียวแล้วนะเนี่ยคือตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวเนี่ยพอมันเดินออกไปอ่ะมันเป็นแค่แบบท่อนเหล็กที่แบบว่ายาวออกไปประมาณ2 เมตรแล้วก็กว้าง1 เมตรอ่ะก่อนที่พี่บวงจะมายืนตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่ทราบเนี่ยคือลุงจีมาก่อนใช่ลุงจีโดดก่อนแล้วเห็นไอ้ด้านซ้ายไหมที่มีคนยืนอยู่อ่ะชุดเขียวเขาใส่ชุดเขียวอ่ะก็คือตอนที่ลุงจีโดดอ่ะเขาเอากูไปผูกไว้ตรงนั้นแล้วกูต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะแบบไอ้ชิแม่งน่ากลัวชิบหายเลยแล้วข้างหลังมันมีรูเห็นไหมใช่ปะมองลงไปก็คือมึงเห็นข้างล่างอ่ะแม่งแบบสูงจัดมึงคิดว่าการโดดเป็นคนที่2เนี่ยมึงเห็นอีกคนนึงโดดไปก่อนดีไหมเป็นโพสิชั่นที่ดีกว่าไหมหรือว่าไม่ดีคือคนที่2แม่งแบบ
คืออย่างที่กูบอกจุดที่เสียวที่สุดมันคือตรงที่กูยืนอยู่เว้ยตอนโดดลงไปแล้วอ่ะคือสนุกแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะตอนที่กูไปยืนคือแบบไอ้เชี่ยกู ต้องรออีกนานแค่ไหนวะเนี่ยกูถึงจะได้โดดกูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วกูอยากโดดแล้วอ่ะมีแบบว่าลังเลอยากจะแบบขอยกมือถอนตัวแบบไม่เอาแล้วไหมมีไหมมันมีก็คิดนะว่าแบบเชี่ยแบบว่าชีวิตกูตัดสินใจอะไรผิดพลาดทำไมกูถึงมายืนอยู่ตรงนี้วะ กูจะกลับเข้าไปได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกผู้ชายออก3 ศอกนะความเป็นราชสีห์บ่วงไม่กลัวนะตอนนี้คือตอนที่กูกำลังเดินไปแล้วใช่ปะถ้าพี่บิ๊กกดเพย์พี่บิ๊กจะเห็นว่าเขาอาจจะค่อยๆให้เราเดินเห็นไหมเพราะว่าขามันผูกอยู่ซึ่งกูอ่ะเห็นไนท์ไปก่อนใช่ปะแล้วตอนที่เขาพยายามจะให้ไนท์ไปอ่ะครูฝึกเขาเอาขาของเขาดันขาไนท์บอกว่าขยับไปอีกนิดขยับไปอีกนิดขยับไปอีกนิดแล้วกูก็ดูขาไนท์อยู่เว้ยมันเป็นแท่นเหล็กยาวไปแค่2 เมตรใช่ปะเดี๋ยวรอรูปดิจะได้เข้าใจไนท์มันก็ค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับเนี่ยเหมือนที่กูค่อยๆขยับแล้วมาดูข้างบนมันมีขอบเห็นไหมจนขาของไนท์อ่ะมันเลยออกมาจากขอบแล้วอ่ะเนี่ยขาของไนท์มันเลยออกมาจากขอบแล้วอ่ะตอนที่กูยืนดูอยู่นะกูฝึกยังบอกเอ้ยขยับอีกนิดขยับอีกนิดแล้วกูก็แบบขยับอีกนิดอะไรมันไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ยคือเขาให้กูไปยืนปุ๊บแล้วเขาก็ให้กูลงไปเลยใช่ปะแต่ของไนท์อ่ะเขาให้ไนท์ไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะประมาณแบบนาทีกว่าใช่แล้วเขาก็แบบคนข้างหลังไม่รู้เรื่องว่าทำไมมันยืนนานจังวะมันเพราะอะไรแล้วกูยืนอยู่ตรงนั้นกูแบบไอ้เชี่ยกูต้องไปยืนตรงนั้นนาทีกว่าเหรอนึกออกปะทำไมมันนานจังวะของไนท์กูก็แปลกใจว่าทำไมไม่ยอมให้โดดสักทีมันเป็นคนแรกไงมันเป็นคนแรกของวันเขาต้องแบบเช็คนู่นเช็คนี่เยอะไงต้องคุยกับข้างล่างด้วยว่าแบบจะเริ่มปล่อยคนแรกแล้วนะแต่พอรันคนแรกไปแล้วคนที่2มันก็ไวแล้วแต่ตอนแรกกูไม่รู้กูก็นึกว่าแบบไอ้เชี่ยก็คือมึงต้องให้ไปยืนอยู่ตรงนั้นนาทีกว่าทุกคนเหรอที่สำคัญคือมึงเห็นเชือกที่เขาหย่อนลงไปข้างล่างปะไอ้ตรงใต้แท่นเหล็กไอ้เชือกนั้นหนักนะเว้ยแล้วมันผูกกับขาเราอยู่ก็คือเชือกแม่งลังขาเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็เก่งเพราะเราก็กลัวความสูงอ่ะถ้ามึงขยับแค่นิดเดียวตัวมึงไปแล้วตอนที่เขาให้เนี่ยคือเขาบอกว่าหันไปยิ้มกับกล้องหน่อยบายหน่อย กูก็ทำได้แค่แบบกูไม่กูขยับส่วนอื่นไม่ได้เพราะกูรู้สึกว่าถ้าขยับส่วนอื่นกูล่วงแล้วอะตอนนั้นสถานการณ์ในใจมันคือมันตึงมันเครียดมากที่บอกเชื่อมันแบบว่ามันยิ้มมันบายไม่ได้ละขามันสั่นหัวใจมันเต้นแบบตุบแบบว่าแบบมึงปล่อยกูลงไปสักทีอะกูอยากลงแล้วกูไม่อยากอยู่ตรงนี้มันกลัวถึงขนาดที่แบบพี่บวงคิดว่าจูพี่บวงมันหดเข้าไปในตัวเลยไหมไม่ขนาดนั้นจูไม่หดนะจูยังกระดิกดึกอยู่แต่พี่บวงคือโชคดีพี่บวงยืนอยู่นี่ไม่นานเนี่ยพี่บวงเขาโดดเลยใช่เนี่ยถ้าพี่บิ๊กกดเพย์เนี่ยเขาก็นับเลยแล้วพี่บวงเนี่ยผมบอกให้เลยว่าพี่บวงเนี่ยโดดสวยมากถ้าคนที่มันเป็นกลัวแบบผมเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณอาจจะคล้ายๆกับไนท์ตอนแรกก็คือว่ามันเริ่มแบบมีความกลัวแล้วหมดแรงเนี่ยมันอยากจะเอาขาลงก่อนไม่ว่ามึงจะคนมันจะผลักมันยังไงปุ๊บอะมันจะก้าวขาออกไปก่อนเพื่อแบบว่าป้องกันตัวเองอะแต่พี่บวงนี่เขาลงไปแบบแอสซัสซินครีดนะไม้กางเขนอะไม้กางเขนเลยลงไปแบบเชี่ยแบบเดอะร็อกพุ่งลงมาจากเชี่ยดูนี่คือสภาพของคนเพิ่งตื่นนะไอ้เหี้ยเพิ่งตื่นมาข้าวเช้าไม่แดงนะโดดไปที่จ้ำเลยไปนะฮะพี่บวง3 2 1โอ้ยโดดสวยมากพี่บวงหัวเราะเหมือนโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยเนี่ยแหละอันนี้คือเขาให้เราแบบว่าต้องกระตุกเชือกที่ขาด้วยไม่งั้นหัวเราจะห้อยอยู่มันจะเหมือนมีเชือกอันนึงที่ทำให้เราแบบเนี่ยกลับมาแบบว่าเอาหัวขึ้นมาได้คือไอตอนที่มันบาวส์แรกอ่ะมันขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะเว้ยพี่บวงมันรู้สึกบ้างไหมว่าแล้วมันเสียวไหมหรือว่ามันไม่เสียวมันเด้งขึ้นไปแต่ว่ามันไม่รู้สึกว่ามันเยอะไอตอนที่กูตะโกนช่วงแรกอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบมันเสียวช่วงนั้นแป๊บเดียวเหมือนร่างกายมาปรับตัวแล้วไอตอนที่แบบว่าหลังจากนั้นอ่ะคือมันก็แบบสนุกแล้วมันไม่ได้รู้สึกกลัวแล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกสนุกอ่ะเนี่ยวิวแม่งแบบอันนี้น่าเสียดายที่วันนั้นฝนมันตกมันก็เลยดูแบบว่าน้ำอาจจะไม่สวยเท่าไหร่โหแต่แบบมาดูแบบว่าจากมุมดีแล้วแม่งลงมาเร็วเหมือนกันนะโหดมากเฮียมันโหโล่งเลยเสียวสุดตอนกำลังจะโดดครับพอโดดปุ๊บก็กูอื้อแล้ว233นะเชี่ยมาโดดก็มาโดดของโหดเลยนะไอ้พวกระดับแบบ40-50 เมตรพี่บวงไม่โดดนะสูงสุดเลยไอ้เหี้ยคือพอมานั่งคิดย้อนกลับไป40-50 เมตรมันน่าจะแบบพัดเดียวเลยอ่ะมันได้แบบยังไม่ทันรู้สึกสนุกอ่ะเชี่ยมันก็สนุกอยู่พี่บวงว่าฟิลเดียวกันอ่ะ
เนี่ยนายเขารออยู่ข้างล่าง First time, yeah? Okay, I'll leave it. มาเก๊าทาวเวอร์นะฮะ Thank you. Congratulations to you. แล้วมีอีกอันหนึงคลิปสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์ตอนที่พี่บวงกับลุงจีเนี่ยเพิ่งโดดเสร็จเลยผมสัมภาษณ์แบบสด Thank you so much. It was very great. It was very great. ๆสัมภาษณ์ความรู้สึกสด คือเที่ยทั้งคู่เพราะว่าคนละแบบของกูอ่ะเป็นคนที่สองใช่ปะเขาให้กูไปยืนมองแล้วกูก็แบบตอนที่กูไปยืนรอยนะกูแบบไอ้ชื่อกูคิดผิดปะวะเคยกูไปยืนตรงนี้อันนี้คือความคิดของกูแต่ของไนท์ก็คือไอตอนที่มันเดินออกไปตรงแบบขอบแล้วอ่ะที่จะโดดแล้วอ่ะเขาให้ไนท์ยืนนานมากถ้ามึงดูอ่ะของกูคือแบบไปยืนตรงขอบปุ๊บเขาก็นับเลยแล้วกูก็ลงเลยซึ่งไอตอนนั้นน่ะแม่งเป็นตอนที่แบบหัวใจมันเต้นแบบเย้ตายอยู่แล้ว ๆแล้วตอนโดดลงไปเป็นไงอะ ตอนโดดอะสนุกพอลงไปแล้วสนุกแล้วไอตอนที่ไปยืนอยู่ตรงขอบกำลังจะโดดใช่ปะเขาให้หันไปแบบว่าบายบายกล้องอ่ะก็คือแบบกูหันไม่ได้ถึงตัวกูแข็งแล้วกูหันเลยแล้วเหี้ย ลุงจีครับ แต่ว่ารอดมาได้ ประสบการณ์บันจี้จัมป์ครั้งแรกในชีวิต แม่งโคตรดีอ่ะแบบเป็นฟิลที่ดีมากตอนโดดไปแล้ว1 วิอ่ะเป็นฟิลที่แบบโคตรดี แต่ต้องโดดไปก่อน1 วินะไอ้ก่อนนั้นอ่ะ10 นาทีประมาณ10 นาทีได้ ที่แบบว่าไอเชี่ยกูมาอยู่ตรงนี้ได้ แม่งก็มาบิ้วอ่ะแย่อยู่กันเจ็ดจอมโบยเนี่ยไอ้ฟิลิปปินส์ข้างหน้าเนี่ยยั่วหมายอะบอกเลยอ่ะคือแล้วเขาก็ไอตอนที่ก่อนอ่ะคนแรกอ่ะผมเขาเช็คไงเช็คอ่ะถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยเช็คเหี้ยนักหนาอะไรสัตว์ เช็คจังเลยอ่ะแล้วยืนอยู่นั่นอ่ะแล้วแม่งลงมันตีโอ้โหเหี้ยแล้วเริ่มแล้วกูคิดผิดปะวะแล้วเขาอะให้ขยับไปเรื่อยขยับจนเท้ามันแบบอย่างนี้เลยพี่แบบนิดเดียวอ่ะถ้าสมมติว่าแตกนิดนึงอ่ะมึงร่วงเลย แล้วตอนกระโดดลงไปอะช่วงเวลาที่แบบกำลังลอยอยู่กลางอากาศเนี่ย เขาบอกว่าให้ทำตัวสบายๆแล้วก็ปล่อยให้มันลงไปมันจะสบายมาก แต่ว่าผมอ่ะทำไม่ได้ผมสู้มันฐานยานอ่ะเราเก่งขาเพื่อให้ตัวเรามันเป็นแนวอย่างนี้ไว้ผมให้เราลงไปอย่างนี้ผมมาเก่งให้มันดูแบบนี้ตะคิวแดกขา เข้าใจเลย ขาขวาแบบอุ้ยแล้วพอตะคิวแดกได้รู้ว่าอุ้ยกูเก่งตัวเกินไปก็เลยปล่อยให้หัวมันทิ่ม แล้วพอ ตอนหัวทิ่มมันแม่งนึกถึงหน้าไอเดอะร็อกที่แม่งแสดงเป็นนี่ที่แบ็กกระดับอย่างเงี้ยพุ่งไปข้างหน้า แล้วลงไปสบายตัว ส เบา บายตอนหลังจากวิที่โดดอ่ะไม่มีอะไรแย่เลยแม่งคือแบบฟิลที่กู๊ดมากเห็นแบบฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมองไปรอบๆได้แม่งเป็นฟิลที่รู้สึกดีสัตว์เลยแต่ไอ้ก่อนกระโดดนี่เหี้ยแบบน่ากลัวสัตว์ตอนอยู่ตรงปลายที่แม่งน่ากลัวเหี้ยเลย แต่พี่คิดเหมือนกันนะว่าพี่เคยเห็นคลิปไอ้พวกที่แม่งโดดพวกนี้แล้วมันแบบว่าหมดสติในเห็นปะ เคยพี่ด้วยแล้วก็หลับไปกลางทาง พี่คิดว่าแบบไอ้เชี่ยกูโดดอยู่อะเป็นกันผม แล้วก็คอยอยู่อย่างเงี้ย ต่อไปหลังจากที่โดดแล้วนะฮะสกายวอล์ก ที่ผมบอกอ่ะอันนี้แม่งดูน่ากลัวกว่าอีกเนี่ยคุณดูดิคือทางเดินมันไม่มีขอบกั้นเลยนึกออกปะด้านซ้ายด้านขวาคือถ้าคุณล้มลงไปอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้เชือกที่มันผูกอยู่กับตัวคุณอ่ะว่าแม่งแบบรับน้ำหนักคุณได้เปล่ารับน้ำหนักไม่ได้คุณก็แบบวิ่งลงไปเลย ผมเสียดายน้ำมากนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โดนแบบพวกพายุอะไรพวกเนี้ยแล้วมันไม่มีโคลนดินถล่มอ่ะมันจะสวยมากเลยไงเรามาจังหวะแบบไม่ดีอันนี้พี่บวง ใช่ รู้ชะตาชีวิตแล้วนะฮะว่าเป็นมึงรายต่อไปนะฮะก็คือต้องแบบว่า พูดเสียวอ่ะ อันนี้มันเป็น request ของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่แบบว่าต้องมาทำท่าไอ้เหี้ยตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเลือกเองนะมันแบบว่าตรงนี้นะเดี๋ยวมึงทำท่าตามกูนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะโชว์รูปต้องโชว์คลิปวิดีโอก่อนOkay, guys. Welcome here at the Sky Park. คือคุณนึกภาพว่ามันไม่มีที่ยืนใช่ปะแล้วไอ้เหี้ยคนถ่ายอ่ะมันไปยืนตรงไหน ก็ถ่ายไม่เขาถ่ายมันเดินไต่ขอบตลอดไอ้เชี่ย ขาข้างหนึ่งมันอยู่ตรงขอบอีกข้างหนึ่งมันออกไปแล้วอ่ะแล้วมัน ใช่ ถ่ายแบบเนี้ยเขาเดินเหมือนแบบเขาเดินบนอากาศอ่ะ คือพ่อมึงต้องเป็นสไปเดอร์แมนอย่างเดียวเลยเฮียมันไม่ใช่คนปกติ Yeah, welcome. What's your name? Kenneth Kenneth. Tats. That's Kenneth 2. Kenneth number 2. โอ้ยมันทั่ว All right. บ่วง G. G. เฮียชิบหายแล้ว Welcome มา here ถาม at the กู Sky ชื่ออะไร Park, เฮีย guys. My name is Gino, and I am from Shit, the I will. Philippines. All of you from Thailand? Thailand and Singapore. แล้วอ่ะ All right, Hong Kong and Singapore Singapore. Okay, guys. So we have a game here. It's called I Do, You Do. ผมแบบพูดว่า we have a game to play I do you do ในหัวกูคือแบบพ่อ Okay. I do you Okay. พ่อ All right, guys. So we're gonna have some fun. Okay? Yeah. It's easy. It's easy peasy for you guys. Definitely, especially you. No. And the people who jump. All of you jump. You jump. You. I climb. You climb. You're gonna climb later. I see. And you jump, right? Jump. Nope.
No. I don't jump, I just look. Okay, no problem. And the two of you jumped Yeah, already, yeah, all right? jump. Okay, so it will be easy for you guys. So let's have some fun and say bye-bye to the camera. Bye. See you later. เนี่ยอันนี้เป็นท่าแรกเขาจะให้ไปยืนถ่าย แล้วถ้าคุณสังเกตผมจะจับเชือกอยู่ตลอดคือผมไม่แบบว่าไม่มั่นใจในเชือกกับผมเสียวอยู่ตลอดเวลาคนอื่นเขายังแบบว่ามีปล่อยเชือกบ้าง อันนี้หน้าคนเสียวเหรอหน้าดูไม่เสียวนะหน้าดูแบบว่าดูนิ่งสงบ ข้างในก็คือแบบไอ้เชี่ยกูอยากจะเข้าไปข้างในแล้ว กูไม่อยากเดินแล้ว ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยใครเดินไปเดินมาเจออย่างงี้คือเสียวอยู่นะตอนเนี้ยหน้าอย่างงี้ โอ้ถ่ายหลายมุมนะ อันนี้ผมเต้น67ผม67ให้เขาสักทีหนึ่งอันนี้ผมเอวหวานไปหนึ่ง อยู่ ที ในกีตาร์บ้านเต้าอะ บันเดาไปฮะท่านี้เฮี้ยมากกูบอกเลย เนี่ย ไอดูยูดูพ่อมึงอะพอเดินไปถึงบัตรเนี่ยแม่งเอ็นไปแล้วแบบว่าแบบสบายๆพริ้วๆไอ้เหี้ยไอ้ข้างล่างนี่คือ จุดที่สูงที่สุดในโลกอะมึงเข้าใจไหมแล้วมึงว่าไอดูยูดูแม่งเชี่ยกูบอกว่า no เป็นยังไงพี่บอกจุดนี้ คืออันเนี้ยไนเขายังทำแบบว่าไปค่อนข้างไกลนะ ถ้าเป็นเลื่อนไปที่รูปผมจะเห็นว่าผมแบบเกรงขาแล้วก็แบบว่าไม่กล้าแบบเอ็นหลังไปเยอะ ผมหยุดภาพนี้ไว้ให้ทางบ้านตัดเมมนะลุงจีถือว่าไปเยอะกว่าพี่บวงดูแบบว่า ใช่ ดูเก่งมากเลยที่สภาพแบบว่า เนี่ยคือกูเกรงแบบ การมาท้องต้องเก่งมากตอนนี้ ไม่กล้าเอาขาไว้อ่ะเพราะมันฝนมันตกด้วยเห็นป่ะเนี่ย ฝ มัน น ตก น้ำมันยังไอ้นี่อยู่เลยคือถ้ามันเลื่อนพึ่ออกไปมันก็คือแบบตัวมึงห้อย มันไม่ได้หนึบเว้ยมันมีความแบบเอ็ดลื่นๆอ่ะคุณคิดดู มัน แล้ว มี ฝน ความ ตก ลื่นอยู่ ลมก็แรงเชี่ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันยากมากเลย คือหัวเด็ดตีนขาดไงอะมันบอกกูว่าโอ้ยวาโรโตะถ้าเกิดว่ามึงไม่ทำท่านี้มึงไม่เข้าไปกูต่อยกับแม่งตรงนี้เลยมึงเอาเดี๋ยวไอ้เชี่ยไงกูไม่ทำอ่ะ มึงก็โดนมันจับอยู่ลงไปเด็ ไอ้ท่านี้คือไม่มีใครทำได้เลยมีแต่มีไอ้พวกคนข้างหลังเราทำได้นะคือแบบว่าเหมือนเอ็นตัวไปอะเต็มที่อะมันไม่ลุงจีไม่ได้ไปเป็นนกปีกหักแค่นี้มัน คือตอนที่ครูฝึกเขาทำให้ดูอ่ะขาเขาไม่ได้อยู่แบบไหนนะเว้ยคือขาเขาว่าเกี่ยวอยู่ตรงขอบแค่นิดเดียว แปะอยู่อย่างเงี้ยนี่เป็นขอบ เออ ขายไม่อยู่อย่างเงี้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยอย่างโหดอันนี้พี่บวงเคย ยืนทิ้งน้ำหนักอยู่ในขาซ้าย100%นะแต่ว่าอันนี้คือหยวนๆแล้วมันยากที่ผมทำได้คือท่านั่งพี่บวงอันนี้คนฮ่องกงอันนี้ทีมเราแล้วก็คนฮ่องกงมาเลสิงคโปร์อะไรนี้อันนี้ตอนนั่งโอ้โห ใช่ คุณดู เขามีให้ไปนั่งคุณ ตอนไปนั่ง ดูน้ำ ก็ ดิ ชิวๆหน่อย น้ำแม่งเหลืองปาดเลย อันนี้เสียวไหมหน้านี้ ตอนนั่งอะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว อันนี้รู้สึกยังไง นี่รู้สึกยังไง ก็ทำตามที่มึงขอแล้ว ไอ้สัตว์พอใจทุกแล้วนะให้กูเข้าไปได้ยังไงเชี่ย เหมือนเด็กแบบว่า เด็กโดนบังคับมา เอ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้รูปพี่บวงก่อนโดนนะ อันนี้เหมือนคุณป้าที่เกาหลีใต้ที่ผมเคยไปเจอที่สนามบินน่ะ ป้าเขาเดินเก็บขวดอยู่อ่ะหน้าอย่างนี้เลยพี่บวงชีพี่บวงมีเชื้อเกาหลีไหมเนี่ยนี่คือภาพก่อนโดดโหหน้านี่พี่บวงเซ็กซี่มากเลยหน้าแบบในน้ำเดิน กูปากซีดแล้วดูดิ ปากแม่งแบบเชี่ยไม่มีสีแล้วอะ หน้าเนี่ยกลัวจริงนี่น่ากลัว อันนี้คือลุ้นพื้นสัตว์ มาทำอะไรตรงนี้ เอ วะ อโหดิ ทำไมเกมมิ่งโดดได้โดด2รอบ เพราะว่าเนี่ยคุณเห็นไหมไอ้รูปเนี้ยมันถ่ายมาจากโกโปรที่ติดอยู่กับข้อมือครับ แล้วของพี่เขาอะโกโปรไม่มีปัญหา ไม่ได้ฟุต ใช่ทางทีมงานตรงหอคอยมาเก๊าเขาเลยบอกว่าโดดอีกรอบนึงเอาฟุตเทจ ก็เลยได้โดด2รอบ ถ้าคุณชอบคุณก็แฮปปี้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมาทำมันก็อาจจะแบบมีความแบบ what the fuck นิดนึงไอ้เชี่ย แต่ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่า ก็ดูชอบนะก็ดูเพลินๆดีพี่บวงเป็นไงโดยรวม โอ้โหก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าสนุกมากๆครับ ถูกมากแล้วหลังจากนั้นไปต่อก็คือไปเล่นคาสิโนแล้วพอเราหมดงานพี่บวงไม่รู้จะทำอะไร ภาพของคาสิโนที่เราไปเนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนที่เราดูหนังฮ่องกงสมัยก่อนนะมันเหมือนกับว่าไอ้พาร์ทที่มันเป็นเหมือนเป็นบ่อนคนแจกบ่อนแบบเบสเหมือนเจมส์บอนด์พวกนั้นอะมันน่าจะเป็นอีกโซนหนึ่งหรือเป็นโซนที่มันไม่ได้เป็นทัวริสต์อะผมไม่รู้มันอยู่โซนไหนอะแต่ไอ้ที่เราไปส่วนใหญ่มันเป็นเหมือนโอ้โหตรงแบบตรงทัวริสต์สปอตเลยตรงที่คุณป้ารถทัวร์ต้องมาลงอะมันก็จะเป็นแค่เป็นเกมโง่ๆที่เราเจอจะเป็นบาคาร่าตู้แล้วก็สล็อตแมชชีนตู้แล้วก็มีไฮโล แต่เป็นไฮโลกับไฮโซนะไม่ได้เป็นแบบโยนลูกเต๋าโง่ๆนะมันจะเป็นเหมือนคุณอยู่ในแบบว่าโลกอนาคตอะแล้วก็เป็นหน้าจอมอนิเตอร์แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเหมือนเป็นแก้วครอบไว้อะแล้วข้างในก็มีลูกเต๋าใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบว่าสลับเองด้วยอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยแบบ ตรง เท่ๆ พื้นมันจะแบบสั่นอยู่ แบบโหโคตรเจ๋งอะที่เราเห็นอะมี3อันนี้แต่ผมรู้ว่ามันมีหมดแหละแต่เราไม่ได้ไปแหล่งเท่านั้นเองแล้วพี่บวงชอบไหมความรู้สึกของการได้เดินเข้าไปใน Las Vegas of Eastern ก็โอ้โหรู้สึกว่ามันก็ดูยิ่งใหญ่นะดูหรูหราแต่ในอีกมุมนึงก็คือรู้เลยว่ามันออกแบบมาเพื่อแบบว่าดูดตังค์
นักพนันเลยทุกอย่างในนั้นมันดีไซน์ให้คนมันอยู่ในนั้นให้นานที่สุดเพื่อจะไปเสียตังค์ให้เยอะที่สุดอะไม่ว่าจะเป็นแบบแสงไฟที่แม่งสว่างอยู่ตลอดเวลามึงก็จะไม่รู้เลยว่าแม่งกี่โมงถ้ามึงสังเกตแม่งแทบไม่มีนาฬิกาเลยนะในนั้นนะคือถ้ามึงไม่เช็คเวลามึงไม่รู้เลยว่าตอนนี้กี่โมงไฟมันก็เปิดสว่างตลอดเสียงเพลงข้างในอาหารมีร้านอาหารให้น้ำก็มีแบบแจกน้ำเป๊ปซี่น้ำชานมไข่มุกแม่งแจกหมดแล้วก็มีพนักงานเดินมาแบบสมัครสมาชิกไหมสมัครสมาชิกฟรีนะนู่นนี่นั่นน่ะก็คือมันพยายามจะให้มึงอยู่ในนั้นน่ะ ทุกอย่างมันได้ผ่านการขัดเกลาแล้วก็ขัดสนวิธีการในการที่จะแบบล่อลวงมนุษย์ผ่านทางแสงสีเสียงและความโลภเหรอพี่บงใช่ แล้วตอนที่มึงเดินอยู่มึงเจอไอ้เชี่ยคนจีนที่แม่งทำท่าแปลกๆเป็นพวกอาเจกอาอี ก็เห็นนะเห็นตลอดมี มึงโดนไหม กูก็โดนแต่ว่ากูก็ไม่สนใจกูก็เดินผ่านพวกเราก็คุยภาษาเขาไม่ได้อยู่แล้วด้วย พี่บอกว่ามันชวนพี่บงทำอะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกันฮะมันก็คงจะถามแบบมีเงินให้ยืมเปล่าอะไรอย่างงี้มั้งหรือว่าแบบไปเล่นด้วยกันไหมนู่นนี่นั่นบอกกูก็เดาไม่ได้ มันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเลยแล้วมันทำกันเป็นขบวนการเพราะว่ากูนั่งสังเกตไอ้พวกนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วสังเกตว่ามันก็จะพยายามเดินมองหาเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่บ่อนมันจะเดินตรงข้ามหนีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาเพราะเจ้าหน้าที่มันต้องเดินเช็คตลอดและพวกขี้อะไรมันก็จะเดินหางานอยู่นั้นน่ะมันก็จะมีพวกเหมือนสายเทาเหมือนเวลาพี่บงไปเดินไปสีลมแล้วไม่มีคนยืนอยู่หน้าแขกก็เดินโป้ไหมโป้ไหมโป้ก็พวกนี้แหละเฮียมันก็เป็นสไตล์เดียวกันอ่ะมันก็ไปหาลำไพ่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โลกีอ่ะแต่ว่าพอกูเข้าไปอ่ะกูรู้สึกเหมือนภาพใน Spirit Away พี่บงไม่รู้เคยดู Spirit Away ได้เปล่าไม่เคยดูแต่ว่าเคยอ่านเรื่องย่ออยู่ คือมันมีซีนหนึ่งที่เป็นซีนที่ว่าร้านอาหารอ่ะมันก็เอาอาหารมาให้มนุษย์กินแล้วก็มนุษย์มันก็กินแล้วสุดท้ายมันก็เริ่มค่อยๆกลายเป็นหมูอะไรแบบว่ามันก็กินไปเรื่อยรู้ว่ากินมีหน้าที่กินแล้วก็ทำงานแล้วก็กินแล้วก็ transform กลายเป็นหมูคือสิ่งที่มันอยู่ในนั้นอ่ะเหมือนที่พี่บวงบอกมันทำให้มนุษย์สามารถแบบสมองมันไหลเหลวถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบก็เป็นยุคต้นตำรับก่อนที่จะมี TikTok ในทุกวันนี้คือเป็นพื้นที่แบบหลอมสมองให้มึงไหลน้ำลายคือเบลลอดยุคก่อนอ่ะเบลลอดใช่เลยแล้วถ้าเกิดว่าพี่บวงสมัครสมาชิกอะแต่ละคาสิโนที่เราเดินแวะไปหลายๆอันใช่ไหมก่อนที่เราจะลองหยอดตังค์แบบขำๆเซิร์ฟอะพี่บวงรู้ไหมว่าเมมเบอร์ชิพบัตรทองมาแต่ละที่ให้ไม่เหมือนกันนะรอใช่ไม่ได้สังเกตเลยเพราะว่ากูโดนถามทุกที่แรกๆก็จะให้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดใหญ่เครื่องดูดอากาศที่อะไรเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงสมัครเมมเนี่ยไม่เสียตังค์นะรับที่ดูดอากาศไปเลยอีกที่หนึ่งเหล้าฟรีอีกที่หนึ่งพัดลมเคลื่อนที่ที่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามาเซ็นเอกสารรับบัตรตรงนี้นะบัตรตรงนี้เนี่ยรับของกำนันไปก่อนเลยแล้วบัตรนี้ถ้าเกิดเดินไปที่ซุ้มน้ำเนี่ยปกติน้ำที่คุณได้ฟรีอยู่แล้วจะเป็นชากาแฟน้ำเปล่าอะไรพวกนี้น้ำผลไม้แต่ถ้าคุณมีบัตรทองเนี่ยมันจะมีอีกแคตตาล็อกเครื่องดื่มจะโผล่มาอีกตับหนึ่งเป็นพวกกาแฟแบบพรีเมียมแล้วก็เป็นน้ำดื่มชูกำลังค็อกเทลอันนี้เพิ่งรู้ผมไม่ได้ไปถามคือมึงคิดดูว่ามันยอมจ่ายเหล้าฟรีให้กับทุกคนแขกทุกเข้ามาเลยเขาขอแค่ให้มึงเมาแล้ววนอยู่เนี่ยมันก็คุ้มค่าทุกอย่างมันถูกออกแบบมาจริงๆทุกมุมที่มีจุดสูบบุหรี่มึงคิดดูว่าคนที่ชอบเล่นการพนันชอบสูบบุหรี่ขนาดไหนมึงเดินเข้าไปในคาสิโนนะมึงไม่ได้กินบุหรี่เลยไอห้องดูดบุหรี่ที่มาทำไว้โอ้โหมึงเห็นลมข้างในแม่งเหมือนสูญญากาศเหมือนแบบมึงเดินทางออกไปอวกาศระบบการดูดลมแม่งดีมากมันไม่ให้ลมมันแบบออกมาเหม็นสักนิดหน่อยเลยอะทำดีมากพี่บวงแล้วผมกับพี่บวงก็ไปเล่นสล็อตแมชชีนนิดหน่อยเล่นบาคาร่านิดนึงนะสรุปผลออกมาได้ตังค์กลับมาทั้งคู่นะพี่บวงผมได้ตังค์กลับมาเบ็ดเสร็จแล้ว350ฮ่องกงดอลลาร์คูณ 4.2 ก็ประมาณ 1,200 1,200-1,300ประมาณนั้นได้ประมาณเท่ากันเลยก็คือเราไม่ได้ไปเอาตังค์เราไปเล่นสนุกขำๆนะนี่มีเอามาให้ฝากให้ดูของที่ลึกพอเวลาคุณไปคาสิโนเนี่ยทุกอย่างในระบบออกแบบมาให้มันรบกวนชีวิตคุณน้อยที่สุดพอคุณเดินเข้าไปคาสิโนทุกอย่างมันจะสะดวกในใจคุณอาจจะนึกว่าถ้าคนที่ไม่เคยไปนะโอ้โหมีการตรวจตาอะไรหลายชั้นมีแบ่งห้องเชื่ออะไรอย่างงี้ไม่เข้าไปไม่มีเลยถ้าอายุมึงเกินแล้วนะคือมึงเดินผ่านไอคนตรวจไปปุ๊บมึงเจอโต๊ะแม่งวางแล้วอีแม่งยืนเต็มโต๊ะคือแบบว่าเปิดไปปึ้งปุ๊บโต๊ะแม่งเรียงกันเต็มแล้วก็ห้องน้ำทุกอย่างก็สบายคุณเดินไปพร้อมกับเงินของเขาฮ่องกงคุณเอาไปหยอดตู้ไหนก็ได้ทุกอย่างระบบมันจะรันกันหมดมันมีตู้แคชเอาท์ใช่ไหมคุณเอาเงินเข้าไปใส่ก่อน100คุณอยากออกคุณกดปุ๊บแคชเอาท์แล้วไม่อยากเล่นตู้นี้แล้วมันก็จะให้ออกมาเป็นสลิปหน้าตาแบบนี้ไม่รู้เอามาให้ดูได้ป่ะอันนี้คือข้างล่างก็จะเขียนอยู่อันนี้ผมไปเล่นกันที่อันหนึ่งที่เรียกว่าคนมันก็รู้จักเยอะอยู่ข้างหน้าเลยชื่อ Galaxy มาเก๊านะเหลือเศษในตู้ $1.6 นะตีเป็นเงินประมาณ 6-7 บาท5 บาท 5-6 บาทหน้าตามันจะประมาณนี้แล้วก็เดินเข้าไปหาตู้ที่เหมือนตู้ ATM อ่ะแล้วคุณก็เอานี่เข้าไปหยอดปุ๊บเงินมันก็พุ่งมาปึ้งก็เดินออกไป
คือมันง่ายมากมันแบบมันชิวๆเลยแต่ว่ากฎหนึ่งที่ไม่ได้คือห้ามถ่ายภาพข้างในมั้งพี่บวงใช่เขาห้ามถ่ายรูปคำถามพอไปเห็นโมเดลแบบนี้มันก็ตั้งอยู่แบบนี้แล้วมันก็ทำให้เมืองมันเจริญแล้วเรียบร้อยผมเรียกว่ามีความใกล้เคียงกับสิงคโปร์อยู่พอสมควรถ้าเกิดว่าคุณนั่งรถผ่านข้างนอกคุณจะเห็นว่าตึกราบ้านช่องสวนที่มันทำไปกับระยะตามทางต่างๆอะไรเงี้ยคือมันทำเนี๊ยบทำสวยมากเลยพี่บวงเห็นเกาะมาเก๊าทำคาสิโนแล้วบ้านเมืองประเทศไทยเราควรมี Entertainment Complex ควร เพราะผมรู้สึกว่าผมไปเห็นแล้วอะแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยมันทำเงินได้มหาศาลขนาดไหนอะก็ถ้าสมมุติว่ามันมาทำในไทยอะมันเป็นการดึงเงินจากต่างชาติเข้าประเทศไงแล้วพี่บวงไม่มองว่ามันเป็นการมอมเมาทำให้คนเบนล็อตนั่งน้ำลายยืดไม่ทำหาอะไรวันๆหรือว่าคนเรามันก็ควรจะมีสิทธิ์ที่ว่าวันหนึ่งอะกูใช้ชีวิตพักผ่อนแล้วอะกูก็ไปนั่งน้ำลายยืดมันเป็นอะไรวะการนั่งน้ำลายยืดในบ่อมันผิดมากหรอวะผมคิดว่าตรงเนี้ยมันมีตัวเปรียบเทียบก็คือพนันออนไลน์คือถ้าสมมุติว่ามึงไม่ทำเป็น entertainment complex อะยังไงคนมันก็จะเล่นมันก็ไปเล่นออนไลน์อยู่ดีกูมองว่าถ้ามึงเล่นออนไลน์มึงเล่นพนันเพียวๆมึงจะติดหนักกว่าเดิมมึงจะเสียหนักกว่าเดิมแต่ว่า entertainment complex เนี่ยมึงไม่ได้แค่ดึงคนเข้ามาเล่นพนันเว้ยมันมีส่วนที่เป็นคาสิโนแต่ว่าไอ้ส่วนอื่นที่เราไปเนี่ยแม่งเป็นสวนน้ำแม่งเป็นแบบเธียเตอร์แม่งเป็นแบบว่าช้อปปิ้งมอโอ้ลล์มึงจะทำช้อปปิ้งมอลล์มันเป็นโรงแรมถ้ามึงทำดีแล้วนักท่องเที่ยวมันมาเยอะ1คือคนโลคอลมันมีงาน2คือเราดึงเงินจากต่างชาติได้แล้วมันไม่ได้เป็นการเล่นพนันอย่างเดียวมึงทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้แน่นอนว่าที่เราไปอะถ้ามึงสังเกตทางเข้าของคาสิโนแม่งจะมีคนตรวจหมดถ้าสมมุติเราทำดีๆอะเราก็ให้ชาวต่างชาติเข้าอย่างเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะเนี่ยมึงกำหนดขั้นต่ำได้ว่าขั้นต่ำเท่าไหร่สมมุติว่ามึงอยากจะทำแต่มึงไม่อยากให้คนที่ไม่มีเงินหรือคนมีเงินน้อยมาเล่นน่ะมึงก็กำหนดไปเลยว่าโต๊ะแม่งขั้นต่ำเล่นมือละพันมือละ2,000อะไรแบบเนี้ยคือมันทำได้เว้ยมันมีเรียกว่าตัวที่มันมาปรับให้เอาเงินเข้าประเทศได้แล้วก็ไม่มอมเมาคนในประเทศหรือว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งที่มันมอมเมาคนในประเทศน้อยกว่าการที่แบบมึงมาปล่อยให้มีจีนเทาในไทยแล้วมึงก็เปิดเว็บ888แล้วคนแม่งก็ยังเล่นกันอยู่พี่บิ๊กเห็นไหมไอ้ที่ตู้ห่าวแม่งยกฟ้องอะสุดท้ายแล้วอะไอ้ที่ถามว่าควรจะทำ entertainment complex ไหมอะไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องเว้ยมึงควรทำแต่คำถามก็คือมึงจะทำยังไงให้มันดีกว่าปัจจุบันจริงๆอะมันเป็นแบบนั้นเว้ยแต่ว่าก็ระบบเมืองไทยอะมึงเห็นคลิปปะไอ้คลิปตู้ห่าวที่แบบว่ากูมีเงินมึงเอาไปเลย500,000มึงจะเอาไหมไม่เอากูยิงไอ้เชี่ยมันอยู่กันอย่างเงี้ยคือสำหรับกูอ่ะมี entertainment complex ให้มันเป็นแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวทำอะไรให้มันถูกกิจลักษณะมีเงินไหลเวียนในประเทศคนในประเทศได้ประโยชน์จากเงินไม่ยังดีกว่าใช่ผมเห็นด้วยนะแม้มันจะเป็นสถานที่หนึ่งที่เราเข้าไปเราก็เห็นภาพแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาใช้บริการอ่ะแต่มันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนมาเที่ยวได้อย่างเราไปเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องติดเราก็สามารถเข้าไปเล่นสนุกขำๆเสีย1,000-2,000ได้1,000-2,000อะไรเงี้ยมันก็เป็นได้หนึ่งในกิจกรรมที่มนุษย์มันเล่นกันแบบ universal มากๆผมคิดว่าถ้าประเทศมันสามารถควบคุมได้ดีแล้วก็เอาประโยชน์จากการทำตรงนี้มาแบ่งปันส่วนกลางสาธารณะให้ได้เยอะน่าทำแต่ประเด็นคือว่าใช่ทำได้ดีไหมแล้วสุดท้ายไอ้เหี้ยเอามาแบ่งว่าล่ะหรือว่ามึงเก็บกันไปไม่กี่คนนะไอ้มากไอ้สัตว์มันก็แบบปัญหามันอยู่ตรงนี้มากกว่าแล้วไอ้วิธีการบริหารจัดการการควบคุมกันเนี่ย2 เรื่องนะฮะประสบการณ์คาสิโนประสบการณ์โดดบันจี้จัมป์แล้วก็เดินทางกลับเลยไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นอยากจะเที่ยวที่หมาเก๊าก็ไม่ได้เที่ยวอยากจะเที่ยวที่ฮ่องกงก็ยิ่งไม่ได้เที่ยวเพราะว่าไม่มีเวลาเราไปแค่3 วันสุดท้ายแล้วผมถ้าเกิดจะให้ติอะไรบางอย่างเนี่ยพี่บวง2 อย่างคืออาหารนี่มีกินได้มื้อเดียวพี่บวงมื้อที่เราแรนดอมไปเจอคุณป้าจีจีเห่าชื้อร้านนั้นเป็นเหมือนร้านอาหารจีนภัตตาคารจีนทั่วไปธรรมดาที่เข้าท่าดีที่เหลือก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าหากินยากไม่ได้รู้สึกว่ามันเด่นขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้บอกว่าหมาเก๊าอาหารไม่อร่อยนะผมจะบอกว่าเราแรนดอมไปไม่เจอร้านดีด้วยแหละเราอยู่ในตัวจุดทัวริสต์จุดท่องเที่ยวนะแล้วก็แต่ว่าไอ้ร้านที่เป็นมิชลิน 6-7 ปีติดพี่บิ๊กก็โอเคแต่ว่าไม่ได้ขนาดแบบโอ้โหว้าวขนาดนั้นเรื่องอาหารอาจจะต้องทำกันบ้านนิดนึงแต่ว่าราคาไม่แรงนะราคาน่าประทับใจมากอีกอันนึงที่ผมอยากจะติก็คือสนามบินดูเล็กไปหน่อยคือถ้าเกิดว่าเมืองท่องเที่ยวมึงรวยขนาดนี้เนี่ยว่าสนามบินมึงควรจะไฮเทคกว่านี้นิดนึงสนามบินมันยังใช้ระบบเก่าระบบต่อแถวรวมอยู่เลยไม่แยกแต่ละสายแล้วทุกคนแม่งเลทกันหมดไอ้พวกไอ้สัตว์เกือบตกเครื่องตอนกลับมาพี่พวง
ใช่สนามบินนี่คือหนักจัดคือแบบว่าไม่เข้าใจว่ามีเงินเอามาพัฒนาแบบว่าโครงสร้างพื้นที่แบบเยอะขนาดนี้ แต่ว่าสนามบินมึงทำแบบระบบมันจัดการไม่ดีเลยอะ กูงงว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตรงมาเก๊าตรงพื้นที่ที่เป็น tourist spot ขนาดนั้นน่ะทำไมเจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำไมเจ้าหน้าที่ทุกคนพูดอังกฤษไม่ได้เลยมันแปลกมากมันต้องเลเวลกูเป็นมินิมัมแล้วให้ผมเข้าใจไหมมึงเจอคนต่างชาติทุกวันน่ะชีวิตมึงอะ เออ มันไม่ได้อยู่แบบต่างจังหวัดอะเป็นเรื่องที่ดูแปลกๆแต่ว่าผมอยากจะเอาเกร็ดความรู้ไหนๆแล้วก็คุยเรื่องของหมาเก๊าฮ่องกงแล้ว ผมเลยจะมาเสริมวิชาความรู้ แบบว่าเป็นวิชาการได้เนินพี่วง ไม่ใช่ว่าฟังแต่เรื่องเล่นไพ่ไม่ได้นะ เราเอาความรู้มาประดับตอนระหว่างที่เราอยู่ในทริปนี้ ชานนท์หนึ่งในผู้จัดการเขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรใช้แบบผู้ดูแลหรืออะไร ถนนเขาแบบว่าเป็นคนของเมดไวรัลเป็นเหมือนคนประสานงาน ชานนท์เขาเปิดดูแผนที่ฮ่องกงในมือถือแล้วเขาก็ถามว่ามีใครเคยมีโอกาสไปเที่ยวสะพานที่ยาวที่สุดในโลกหรือยังอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกอ๋อเฮ้ยมันคุ้นๆอยู่ว่ามันเพิ่งมีสะพานใหม่เนี่ยเปิดตัวเมื่อประมาณแบบภายใน10 ปีที่ผ่านมานี่เองเป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกพี่บวงข้ามจากฝั่งหมาเก๊าไปฮ่องกงอันนี้ถ้าใครที่อาจจะแบบว่าไม่มีความรู้ประเทศจีนใหญ่มากถูกไหมก่อนหน้านี้ประเทศจีนอันนี้ประวัติศาสตร์คร่าวๆนะประเทศจีนใหญ่มากแต่ว่าประเทศจีนเนี่ยมันมีช่วงตกต่ำของราชวงศ์น่าจะเป็นราชวงศ์ชิงหรือสักอย่างมั้งที่แบบว่าไม่ทำงานทำการไม่ปกครองแล้วว่าเสวยสุขทำตัวแบบว่าเอาเงินมาผลาญอะไรเงี้ยแล้วก็ประเทศจีนในหลากหลายมณฑลเนี่ยเริ่มโดนฝรั่งยึดพี่บ่งอาจจะเคยได้ยินคำว่าสงครามฝิ่นประมาณนี้ยุคสงครามฝิ่นก็ช่วงนั้นเนี่ยคือส่วนกลางจีนอ่อนแอประเทศล่าอาณานิคมจำนวนมากก็เลยมาตอดมาเด็ดเอาเมืองที่เขาสนใจไปเพราะว่าฝ่ายการเมืองกำลังแบบว่าไม่มีพลังมากพอในช่วงเวลานั้นเนี่ยคนที่เข้ามายึดคนแรกคือโปรตุเกสมันจะมีแม่น้ำสายหนึ่งไอ้แม่น้ำไข่มุกเนี่ยที่ไหลออกมาตรงพื้นที่ฮ่องกงเนี่ยไหลออกมาจากเมืองจีนแล้วพื้นที่ปากน้ำเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากๆมาอย่างยาวนานคุณต้องรู้ว่าโหในยุคสมัยก่อนมันเดินด้วยเรือถูกไหมขนส่งด้วยเรือเป็นยุคขนส่งยุคแรกๆเพราะฉะนั้นพื้นที่2ข้างปากแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์การค้ารุ่งเรืองโปรตุเกสมาเอาฝั่งซ้ายไปก่อนตอนแรกมายึดไปตั้งแต่ประมาณช่วงปี 1500 ยาวมาเนี่ยราชวงศ์ของจีนก็พลังลดลงเรื่อยๆๆจนจังหวะมาถึงจังหวะประมาณช่วงปี 1800 หลังจากนั้นประมาณ300 ปีอังกฤษก็เลยไปยึดอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจประกาศส่งพื้นที่นี้คืนประเทศจีนตอนที่ประเทศจีนกลับมาแข็งแรงตอนที่ไปเที่ยวกับพี่วงอ่ะกูมีจำสับสนนิดนึงกูงงว่าใครเป็นคนคืนพื้นที่คืนเอกราชตรงนี้ให้กับประเทศจีนไปเพราะว่าในความทรงจำกูตอนเด็กๆอาม่าเคยพาผมไปที่ฮ่องกงในไกด์ที่อาม่าบอกก็บอกว่าคนที่คืนเนี่ยคืออังกฤษนะแต่ว่าล่าสุดที่ไปมาเก๊ากับพี่บวงเนี่ยตอนที่เราเดินอยู่บนหอคอยมันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวนึงมันจะเป็นเหมือนศิลาดำๆใหญ่ๆไอ้ไกด์เขาก็บอกว่าอันเนี้ยคุณเห็นไหมศิลาเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาทำไว้เป็นอนุสรณ์ตอนที่โปรตุเกสคืนพื้นที่ตรงนี้ให้กับจีนกูก็เลยงงกูเลยยกมือถามเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่อังกฤษหรือโปรตุเกสเป็นคนคืนนะกูสับสนว่ากูจำผิดหรือว่าใครผิดกันแน่เขาบอกว่าเอ้ยโปรตุเกสความเป็นจริงที่ผมไปเข้าใจเพิ่มเติมพี่บวงอันนี้เอามาแชร์ทางบ้านแล้วพี่บวงด้วยก็คือว่ามันเป็นเจ้าของแยกกันคือมาเก๊ากับฮ่องกงเนี่ยโปรตุเกสคุมมาเก๊าอังกฤษคุมฮ่องกงใช่อังกฤษไม่ได้คุมมาเก๊าเหรอกูนึกว่าอังกฤษเคยมีไปคุมมาเก๊าอังกฤษไม่ได้คุมมาเก๊าอังกฤษเป็นคนคุมฮ่องกงแล้วมาคุมทีหลังด้วยนะก่อนหน้านี้เป็นโปรตุเกสยึดซะส่วนใหญ่แล้วพออยู่ไปรุ่งเรืองแต่พอประเทศจีนเนี่ยกลับมาแล้วก็คือรอดจากสงครามโลกมาแล้วเริ่มก่อตัวแล้วในยุคของเติ้งเสี่ยวผิงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นหนึ่งในผู้นำคอมมิวนิสต์ที่พยายามจะขับไล่แล้วก็เอาแผ่นดินจีนที่โดนพวกฝรั่งพวกนี้ยึดเนี่ยเอาคืนก็ใช้วิธีการบีบทางการทหารทางการข่มขู่และทางเศรษฐกิจจนสุดท้ายทั้งอังกฤษและโปรตุเกสก็ตัดสินใจเซ็นคืนว่าโอเคตอนแรกเนี่ยเขาให้มาแบบว่าถาวรแล้วนะแบบว่าแพ้ยอมเลยแต่ว่าพอรู้แล้วว่าอนาคตเนี่ยโดนทางจีนบีบมาแน่นอนเขาก็เลยตัดสินใจเซ็นส่งทีนี้กลับมาที่คำถามชานนท์เนี่ยเขาเอาภาพนี้ให้ผมดูนี่คือหมาเก๊าที่เราไปกันเราเล่นกันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยโดดบัดดี้จัมป์มาแถวๆนี้พี่บงฮ่องกงเนี่ยอยู่นี่แล้วตรงกลางเนี่ยเขาเพิ่งสร้างสะพานที่เชื่อมระหว่างหมาเก๊ากับฮ่องกงไม่ต้องเดินทางแบบว่ามึงขึ้นเมืองจีนหรือว่านั่งเครื่องบินแล้วนะก็คือนั่งรถอันนี้เนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็คือประหยัดทรัพยากรไปเยอะมากแล้วเพิ่งเสร็จได้ไม่นานแล้วสะพานมันเป็นสะพานที่ยาวที่สุดประมาณ50 กว่ากิโลเมตรพี่บวงยาวมากเลยมันข้ามทะเลไปเลยคำถามคือว่าในเนี้ยมันมีช่วงมันขาดวะพี่บวงแล้วชาโนเขาถามว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะมันมีสะพานมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไปมันน่าจะเป็นทางใต้ดินปะใช่พี่บวงผ
ผมก็ไม่รู้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเผื่อใครทราบแล้วผมอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดหนึ่งที่น่าไปมากนะกับทริปที่ว่ามึงหารถบัสแล้วมึงนั่งรถบัสจากมาเก๊าข้ามไปฮ่องกงเนี่ยแล้วดูวิวระหว่างทางเนี่ยชิลมากเลยเชี่ยแต่ว่าเราไม่มีโอกาสพี่ผมถ้าเกิดว่าเราไปจริงแล้วเราควรจะไปด้วยนะเรามาดูประวัติศาสตร์มาเก๊าเล็กน้อยให้ผมเอาประวัติศาสตร์มาจุดเริ่มต้นของมาเก๊าจากวัดสู่ชื่อเมืองยุคแรกมาเก๊าเป็นเพียงหมู่บ้านประมงเล็กๆมีวัดเก่าแก่ชื่ออาม่าสร้างขึ้นเพื่อบูชาองค์เจ้าแม่ทับทิมองค์เจ้าแม่ทับทิมก็คือเป็นองค์เดียวกันกับที่ไต้หวันนับถือทั้งเกาะหมาจู่เป็นเจ้าแม่แห่งการเดินเรือทางทะเลยุคทองของนิคมยุโรปแห่งแรกในเอเชียสัญญาเช่าแบบประหลาดโปรตุเกสไม่ได้ยึดมาเก๊ามาด้วยสงครามแต่แรกแต่ใช้วิธีเช่าพื้นที่จากราชวงศ์หมิงใน1557โดยแลกกับการจ่ายค่าเช่ารายปีและช่วยปราบโจรสลัดในแถบทะเลจีนใต้อันนี้โอ้เมื่อก่อนมีโจรสลัดเหรอโจรสลัดเยอะนะพี่บวงชอบยุคโจรสลัดปะล่ะประมาณเริ่มตั้งแต่1,200แล้วมันจะมาถึงประมาณ1,600 1,500อะไรประมาณนี้ศูนย์กลางการค้าโลกยุคแรกศตวรรษ16-17มาเก๊าคือศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญที่สุดในเอเชียนะฮะส่งออกมากมายมรดกทางวัฒนธรรมแมกกานิสลูกครึ่งแห่งแรกในเอเชียเกิดการผสมผสานระหว่างชาวโปรตุเกสและคนท้องถิ่นเกิดเป็นลูกครึ่งที่เรียกว่าชาวแมกกานิสอาหารฟิวชั่นแห่งแรกของโลกอาหารแมกกานิสผสมระหว่างวัตถุดิบและเครื่องเทศจากเส้นทางโปรตุเกสร้านอาหารที่เราไปกินในคืนแรกน่าจะเป็นร้านอาหารลูกครึ่งหรือเปล่าพี่บุ๋มหรือเป็นออริจินอลวะน่าจะเป็นแมกกานีสแหละผมเดานะซากโบสถ์เซนต์พอลเหรอรอยแผลจากอัคคีภัยวิทยาลัยแห่งแรกตะวันตกในเอเชียในอดีตส่วนหนึ่งเป็นวิทยาลัยเซนต์พอลสถาบันการศึกษาแห่งแรกในตะวันออกไกลแกะสลักผสม2โลกไฟไหม้ปริศนาโบสถ์ถูกไฟไหม้3ครั้งโดยครั้งสุดท้ายในปี1835อันนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆที่มาเก๊าแต่เราไม่ได้ไปการเปลี่ยนผ่านสู่คาสิโนระดับโลกผูกขาดการพนันในปี1850รัฐบาลโปรตุเกสเปิดให้การพนันถูกกฎหมายเพื่อหาประตูลู่ทางทำรายได้ใหม่ๆหลังจากฮ่องกงเริ่มกลายเป็นเมืองท่าเรือหลักแทนที่มาเก๊ายุคทองของสแตนลีย์โฮในปี1962เจ้าพ่อคาสิโนสแตนลีย์โฮได้รับสิทธิ์ผูกขาดธุรกิจคาสิโนในมาเก๊ายาวนานถึง40ปีพลิกเมืองให้กลายเป็นอาณาจักรความบันเทิงลาสเวกัสแห่งเอเชียปัจจุบันมาเก๊าทำรายได้จากธุรกิจคาสิโนและคาสิโนรีสอร์ทมากกว่าเมืองลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาหลายเท่าตัวการส่งคืนสู่จีนและการเป็น1ประเทศ2ระบบอันนี้หลายคนที่เคยได้ยินประโยคนี้นะฮะออริจินอลก็มาจากมาเก๊าฮ่องกงนี่แหละอาณานิคมยุโรปแห่งสุดท้ายในเอเชียโปรตุเกสส่งมอบมาเก๊าคืนให้กับประเทศจีนเมื่อวันที่20 ธันวา1999หลังฮ่องกงคืนให้อังกฤษ2ปีปิดฉากการปกครองของยุโรปที่ยาวนาน442ปีความเป็นมาก่อนโปรตุเกสจะเข้ามาครอบครองมาเก๊าเป็นเพียงหมู่บ้านประมงที่หลบภัยศตวรรษ16ดินแดนมาเก๊ายังไม่มีชื่อมาเก๊าแต่ถูกเรียกว่าเหาจิ้งเป็นเพียงหมู่บ้านประมงเล็กๆริมปากแม่น้ำจู่เจียงที่หลบภัยยุคราชวงศ์ซ่งในปลายราชวงศ์ซ่งใต้เมื่อกองทัพมองโกบุกรุกชาวจีนฮั่นหลายคนได้อพยพลงใต้มาตั้งหลักและซ่อนตัวอยู่ในบริเวณนี้ชาวเรือทังกะและคนจับปลาชุมชนเดิมคือชาวตั้งกาหรือคนเรือเนี่ยอาศัยอยู่บนเรือเป็นหลักพวกเขาใช้มาเก๊าเป็นจุดแวะพักจุดจอดเรือหลบมรสุมและค้าขายแลกเปลี่ยนวัดอาม่าอันนี้พูดไปแล้วจีนไม่ได้โดนยึดด้วยสงครามต่างจากอาณานิคมอื่นเพราะโปรตุเกสไม่ได้ยึดมาเก๊าด้วยการรบแต่เริ่มจากการส่งนักเรือมาขอจอดเรือตากสินค้าค่อยๆแบบว่าส่งไส้ศึกมาเรื่อยๆส่งพี่น้องมาเช่าพื้นที่ไปเรื่อยๆนะคล้ายๆประมาณเมืองไทยตอนนี้พี่บวงใกล้แล้วเรียกว่าโดนแดงไปไม่ได้ทางการอาหารได้ทางการทูตหรือทางการค้าเหรอยึดโดยทางการค้าอะไรเงี้ยตอนโปรตุเกสเสียฮ่องกงให้กับอังกฤษจุดพลิกผันของมาเก๊าโปรตุเกสเคยยึดพื้นที่ฮ่องกงก่อนอังกฤษในปี1514ก่อนมาเก๊านาวิกโยธินโปรตุเกสยึดตุนเหมินซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของฮ่องกงเพื่อสร้างเป็นฐานการค้าแต่ถูกกองทัพราชวงศ์หมิงตีโต้และขับไล่ออกไปสงครามตุนเหมินทำให้โปรตุเกสต้องย้ายเป้าหมายไปเจรจาขอเช่ามาเก๊าแทนฮ่องกงร่วงมาเก๊าซบเซาอังกฤษพัฒนาฮ่องกงให้มีร่องน้ำลึกเหมาะกับเรือรบและเรือสินค้าขนาดใหญ่ต่างจากท่าเรือมาเก๊าที่น้ำค่อนข้างตื้นศูนย์กลางทางการเงินและการค้าโลกจึงย้ายจากมาเก๊าไปอยู่ที่ฮ่องกงการไหลของชาวโปรตุเกสไปฮ่องกงอันนี้พอเห็นภาพให้บวกความรู้เล็กน้อยนะ101อุโมงค์พี่บวงสะพานนี้ชื่อว่าสะพานเพ
Pearl River Estuary เหรอไม่ใช่ โอ้มันเป็นสะพานแล้วก็เชื่อมไปเกาะเทียมคือมีเกาะด้วยอะ ใช่ แล้วก็เป็นอุโมงค์ใต้ทะเล ทางออกสุดชาญฉลาดวิศวกรออกแบบให้ทางวิ่งบนสะพานดำดิ่งลงใต้ท้องทะเลเป็นอุโมงค์ใต้ทะเลความยาว 6.7 กิโลเมตรนะฮะไอทะเลที่เรามุดลงไปเนี่ยก่อนจะโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนรมิตเกาะเทียม2แห่งนี่คือพลังแห่งเงินแห่งมาเก๊าและฮ่องกงนะพี่บวงนี่ภาพนี้ เชี่ย คือตอนที่เรานั่งเครื่องบินกลับมาเราผ่านสะพานนี้แล้วผมมองไกลๆจากเครื่องบินมองลงมาผมก็เห็นว่ามันมีช่วงที่มันขาดแต่เรามองไม่เห็นใกล้ๆไง มานั่งอ่านก็รู้ว่าอ๋อสะพานนี้น่านั่งเที่ยวนะใครได้มีโอกาสบางคนอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์มากอยากจะหาที่ฮันนีมูนพี่บวงไปยุโรปไม่ไหวไปออสเตรเลียไม่ไหวผมแนะนำเลยหนึ่งในโลเคชั่นที่คนมองข้ามมาเก๊าฮ่องกงไม่ต้องใช้เงินเยอะเดินทางง่ายแล้วมีกิจกรรมให้เล่นกันเยอะแล้วคุณจะได้เห็นสันดานแฟนคุณด้วยว่าเวลาคุณเข้ามาในพื้นที่ที่มันแบบสมองไหลมันสภาพมันจะเป็นยังไงมันเป็นที่ที่สร้างความทรงจำที่ดีนะพี่บวงผมคิดว่าทริปทั้งฮ่องกงเองที่เป็นภาคของวัฒนธรรมประวัติศาสตร์สงครามการเมืองหรือว่าภาพยนตร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยมาเก๊ามึงก็แบบแสงสีเสียงอะไรเงี้ยมึงก็แบบมาเล่น น่าจะเป็นพื้นที่ในการทำฮันนีมูนที่ไม่เลวในระดับหนึ่งอันนี้คือไอ้ตรงปลายทางที่มันหายไปในแผนที่พี่บวงอันนี้เป็น คือมัน เพ จะ ราะ ลงอุโมงค์ไป มันจะลงอุโมงค์แล้วมันก็จะมุดข้ามใต้ทะเลไปเพื่อให้ข้างบนนี่เรือมันยังผ่านได้พี่บวงเผื่อฉุกเฉินต้องใช้นะจังหวะอะไรแปลกๆอันนี้คือฮ่องกงจูไห่มาเก๊าบริดจ์ชื่อของมันวิธีการก่อสร้างก็ประมาณนี้ควรจะไปเที่ยวดูทริปมาเก๊ามีอะไรจะทิ้งท้ายไหม ก็ไม่มีนะคือผมว่ามันเป็นทริปที่แบบดีมากๆเลยอะแฮปปี้ที่ได้ไปคงก็ต้องขอบคุณ Ubisoft อีกครั้งเลยครับ ขอบ ที่แบบ คุณ ว่า ครับ เชิญพวกเราไปนะ ขอบคุณทางนนท์ด้วยแล้วก็ทางแฮชแท็กด้วยนะครับ